สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องมาดามทีชาแนลกับดิฉันติ้งกานิกาบายพูนสินการ์เด้นนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปของซิงโกเนียมนะคะวันนี้เรามานั่งคุยกันในเรื่องของวิธีการปลูกเลี้ยงเจ้าซิงโกเนียมค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโรคพืชซึ่งแม้ว่าซิงโกเนียมนะคะจะเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะคะแต่ว่าเขาก็อาจจะมีโรคพืชบ้างเดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไขค่ะรวมทั้งเมื่อเราปลูกเจ้าซิงโกเนียมได้เยอะๆแล้วเนี่ยการตลาดและแนวโน้มของการตลาดจะเป็นอย่างไรมีใครสนใจที่จะซื้อเจ้าซิงโกเนียมไปเลี้ยงไหมกลุ่มลูกค้าของเราอยู่ตรงไหนนะคะเรามาคุยกันในวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะลงมือปลูกต้นไม้นะคะติ้งขอแนะนำว่าคุณผู้ชมควรจะต้องมีอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์ที่สำคัญในการปลูกต้นไม้อย่างหนึ่งเพื่อที่จะปกป้องมือเรานะคะก็คือถุงมือค่ะคือที่เราให้ใส่ถุงมือเนี่ยไม่ใช่กลัวมือเปื้อนนะคือมือเปื้อนไม่เป็นไรมือเปื้อนล้างได้แต่ที่จำเป็นต้องใส่ก็เนื่องจากว่าเชื้อราหรือว่ามุมของกาบมะพร้าวนะคะมันอาจจะไปแทงเนื้อเราทำให้เราเกิดแบบจมูกเล็บอักเสบแบบนี้หรือว่าเชื้อราเข้าไปในเล็บเนี่ยนะคะนี่สำคัญมือเราเหี่ยวแล้วเราก็ต้องระวังไม่ให้มันเหี่ยวมากขึ้นทีนี้เราก็จะมาตัดชำซิงโกเนียมกันนะคะอุปกรณ์ก็คือมีดค่ะกรรไกรนี่จริงๆติ้งไม่ค่อยได้ใช้อาจจะใช้สำหรับเล็มใบเสียแบบนี้นะคะในนี้ติ้งเล็มแบบนี้ไม่ค่อยชอบเล็มอย่างนี้เลยค่ะตัดทิ้งเนี่ยนะคะถ้ามันมีรอยโรคเสียแบบนี้นะคะเราก็ตัดทิ้งซะคือเอาไว้มันก็เป็นแผลมันก็ไม่สวยอยู่ดีถึงว่าเชื้อโรคมันจะตายไปแล้วนี่ค่ะอันนี้คือยอดที่ติ้งจะตัดเนาะก็คือคนอื่นบางคนเขาก็ตัด2ยอดแค่นี้เพราะว่าเขาเห็นว่ามันมีรากแล้วแต่ตัวติ้งเองติ้งไม่ชอบตัดไม้เนื้ออ่อนๆเกินไปเนื่องจากว่าการที่ตัดไม้ที่เนื้ออ่อนมากๆค่ะมันจะอาจจะทำให้เน่าได้ง่ายเนาะเหมือนกับเนื้อไม้มันนิ่มเกินไปเราก็ถอยลงมาสักนิดนึงค่ะมีดต้องแนะนำให้เป็นมีดคมๆเท่านี้เองเนี่ยค่ะนี่ก็คือการตัดขยายเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะใส่กระถางวัสดุปลูกค่ะมันก็จะมีกาบมะพร้าวชิ้นเล็กๆกับอันนี้ก็คือกาบมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆเห็นปะคะเวลาเราชำต้นไม้ค่ะเราใช้กาบมะพร้าวชิ้นเล็กๆก่อนเพราะอะไรคะการชำต้นไม้เนี่ยถ้าเราใช้กาบมะพร้าวชิ้นเล็กเนี่ยมันจะทำให้อุ้มน้ำได้ดีกว่ากาบมะพร้าวชิ้นใหญ่เนื่องจากว่าต้นไม้ที่เราตัดใหม่ค่ะเขายังมีรากน้อยเนาะเขาก็ยังต้องการความชื้นเยอะเพราะงั้นต้นกาบมะพร้าวชิ้นเล็กเนี่ยมันก็จะเหมาะกันมากกว่ากาบมะพร้าวชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็บางคนจะชอบใส่เจ้าเนี่ยเพอร์ไลท์เนี่ยค่ะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าบางคนเห็นว่ามันจะช่วยในการระบายน้ำได้ดีช่วยรักษาสภาพของวัสดุปลูกได้นานใช่ไหมก็จะใส่ปนไปแต่ของติ้งเฉยคือเทลงไปแล้วก็ใส่แล้วก็มีอันนี้คือปุ๋ยค่ะปุ๋ยออสโมโคสละลายช้าเวลาปลูกต้นไม้นะคะเราก็จับทรงประมาณแบบนี้ค่ะแล้วเราก็กรอกเติมลงไปเติมปุ๋ยลงไปนิดนึงบางคนถามว่าทำไมถึงใส่ปุ๋ยตอนปลูกเลยบางคนก็คือจะใส่ปุ๋ยหลังจากว่าพืชมีรากแล้วอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้คือมันพอมีรากนิดหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าซิงโกเนียมตัวนี้เขาให้รากได้เร็วนะคะการละลายของปุ๋ยเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ5วันก็จะเริ่มละลายก็พอๆกันกับรากของซิงโกเนียมที่จะแตกออกมาใหม่ค่ะประมาณ 5-7 วันเขาก็ค่อยๆเริ่มออกรากเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่จำนวนเยอะๆหรือว่าเราไม่ได้ใส่แบบติดเข้าไปในโคนต้นแบบนี้นะคะแบบเนี้ยไม่เอาเลยนะเพราะว่าเนี่ยแบบเนี้ยคือผิดเพราะว่ามันทำให้การละลายของปุ๋ยมันเข้มข้นเกินไปค่ะมันอาจจะทำให้ยอดของต้นไม้เน่าชิดโคนต้นไม่ได้เอาใหม่ติ้งแก้ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะพอแล้วเราก็สังเกตดูว่าโอเคประมาณเดือน1เดือนครึ่งนะคะเราก็มาเติมอีกนิดหน่อยค่ะติ้งชอบเลี้ยงต้นไม้แบบว่าใส่ปุ๋ยไม่เยอะแต่ว่าช่วงเวลาให้มันถี่ขึ้นตามสูตรปุ๋ยเขาจะให้ใส่3เดือนครั้งแต่ติ้งใส่ประมาณเดือนครึ่งแต่ว่าสัดส่วนการใส่แต่ละครั้งคือลดลงแต่ว่าใส่ให้บ่อยขึ้นแบบนี้ต้นไม้ก็จะได้รับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะพอเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกดเครื่องปลูกวัสดุปลูกเบาๆนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ลำต้นเขาโยกเนาะแล้วเราก็เอาไปรดน้ำให้ชุ่มค่ะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าซิงโกเนียมนะคะเขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะเราก็ไปใส่จานรองน้ำไว้สักประมาณ15 วันให้รากเขาสามารถดูดน้ำได้ดีก่อนนะช่วยด้วยการใส่จานรองน้ำไว้สักประมาณ15 วันเท่านั้นละค่ะแล้วเราก็ยกออกจากจานรองน้ำต้นไม้ก็มีรากเต็มสมบูรณ์แล้วค่ะง่ายๆไม่ต้องอบค่ะมาดูกันต่อด้วยวิธีการชำแบบชำน้ำนะคะหรือว่าการแช่น้ำเนี่ยแหละค่ะแช่น้ำเนี่ยรากเขาก็จะงอกแล้วอันนี้ง่ายมากแต่ว่าวิธีที่ถูกต้องคือเราจะต้องพยายามเปลี่ยนน้ำในช่วงใหม่ๆเนี่ยนะคะอาทิตย์แรกนะคะพยายามเทน้ำทิ้งเปลี่ยนน้ำถ่ายเปลี่ยนน้ำในวัสดุปลูกทุกวันนะคะถ้าหากว่าน้ำสกปรกน้ำเน่านะคะมันก็จะทำให้ต้นไม้ติดแบคทีเรียค่ะแค่นั้นเองแต่ว่าอย่างกับบางต้นเนี่ยติ้งก็จะเอาเพอร์ไรท์ใส่ไว้ที่ใส่ไว้อย่างเงี้ยก็เพราะว่าไม่ให้ต้นมันหมุนคือเจ้าตัวเพอร์ไรท์เนี่ยนะคะมันสามารถที่จะบังคับตัวต้นนะคะให้มันจัดทรงได้เหมือนกับเราจัดการดอกไม้แค่นั้นเองเทคนิคนิดๆหน่อยๆค่ะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรือถ้าบางคนไม่ชอบที่จะใช้เพอร์ไรท์สีแบบนี้นะคะก็อาจจะใช้เจ้าตัวนี้ค่ะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้เป็นหินภูเขาไฟสีดำนะคะเนี่ยถ้าหากว่าอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าต้นเขาเล็กใช่ปะเราก็เติมไอ้ตัวนี้เข้าไปแค่นี้ค่ะเดี๋ยวความขุ่นของน้ำเขานอนก้นนะต้นไม้ก็สวยเองเลยเดี๋ยวรากก็จะงอกอย่างนี้ได้เลยอันนี้อยู่ได้นานๆเลยนะแต่ถ้าเกิดชำน้ำล้วนๆนะคะต้องขยันเปลี่ยนน้ำนะคะแต่ถ้าหากว่าใส่น้ำครึ่งนึงแล้วก็ใส่พวกเจ้าหินภูเขาไฟสีดำแบบนี้ค่ะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเยอะก็คือรินน้ำด้านหน้าเนี่ยค่ะออกไปนิดหน่อยเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะวิธีก็คือรินน้ำออกไปนิดหน่อยแล้วเราก็เติมน้ำใหม่ออกไปเติมน้ำใหม่ลงไปหินภูเขาไฟเนี่ยติ้งไม่รู้นะว่าเดี๋ยวนี้ราคามันเท่าไหร่จำได้ว่าเมื่อก่อนนี้ซื้อมาถุงหนึ่งประมาณ180 บาทแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันแพงไปใช่ไหมคะที่จะเอาเขามาใส่แบบนี้จริงๆแล้วมันก็มีไอ้เยลลี่นะหรือว่าเป็นดินวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะสามารถเอามาปลูกไว้ใช้แทนดินได้เลยนะคะอันนั้นก็ราคาไม่แพงแล้วก็จะมีสีตามใจจะเป็นแบบสายหวานสายอะไรก็เลือกสีเอาตามใจชอบเลยค่ะเมื่อเรารู้วิธีการขยายพันธุ์ไปแล้วนะคะเราก็มาดูซิว่าวิธีปลูกเลี้ยงของซิงโกเนียมเราจะทำยังไงการปลูกเลี้ยงและดูแลซิงโกเนียมเนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยอย่างที่บอกตลอดเวลาว่ามันเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะคะก็คือเขาชอบวัสดุปลูกที่โปร่งระบายน้ำได้ดีค่ะสูตรเดิมเลยค่ะไม้ใบจะเป็นเหมือนกันหมดนะคะอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะแสงแดดลำไรค่ะจริงๆแล้วซิงโกเนียมเนี่ยค่ะสามารถอยู่ได้ในแสงแดดจัด 100% นะคะแต่นั่นหมายความว่าเขาจะเกิดอยู่ในบริเวณนั้นโดยที่ว่าเขาปรับตัวแล้วนะคะรากของซิงโกเนียมเนี่ยอย่างที่เราให้ดูไปว่าเขาเป็นไม้ที่มีรากแข็งแรงเนื้อมันสื่อให้เห็นว่าไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่ชอบดูดน้ำกินน้ำรวมทั้งเป็นไม้ที่มีลักษณะการเจริญเติบโตในแนวตั้งค่ะเขาก็จะเลื้อยเกาะนะคะมีรากไว้สำหรับยึดเกาะแบบนี้ค่ะนอกจากนี้ซิงโกเนียมถ้าหากว่าเราอยากให้เขาเจริญเติบโตแล้วมีสีสวยนะคะเขาจะชอบอยู่ในบริเวณที่ชื้นค่ะคำว่าชื้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอับนะคะไม่ใช่อับชื้นนะชื้นนี่หมายความว่ามีความชื้นสัมผัสในอากาศสูงแต่ในขณะเดียวกันก็คือมีลมระบายถ่ายเทได้ดีค่ะถ้าหากว่าซิงโกเนียมอยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็มีความชื้นดีๆนะคะสีเขาจะออกมาเป็นสีที่ค่อนข้างเข้มๆแบบนี้นะคะถึงจะเป็นชมพูก็จะเป็นชมพูที่ค่อนข้างเข้มค่ะนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยแล้วบ้านเราจะทำยังไงให้มันชื้นนะเราอยู่คอนโดเราอยู่ในเลี้ยงเป็นเฮาส์แพลนท์นะคะความชื้นจากดินซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าบ้านที่อยู่ในลักษณะที่แบบว่าเป็นพื้นหินพื้นปูกระเบื้องอะไรแบบนี้หรืออยู่ในบ้านเนี่ยนะคะการที่จะสร้างความชื้นได้เนี่ยบางคนก็บอกว่าอาจารย์ฉันก็ติดสเปรย์หมอกหรือว่าเลี้ยงในตู้ที่มันเป็นเขาเรียกเทอร์เรียมอะไรแบบนั้นนะคือถ้าหากว่าคุณทำแบบนั้นได้คุณทำไปแต่ถ้าทำไม่ได้เราก็มีวิธีค่ะวิธีง่ายๆเลยก็คือเราเลี้ยงไม้เป็นกลุ่มค่ะการที่เราเลี้ยงไม้เป็นกลุ่มเนี่ยนะคะต้นไม้จะคายความชื้นให้กันและกันนะคะคายน้ำใช่ไหมคะก็เลยทำให้เกิดไมโครไคลเมตในอากาศเพิ่มขึ้นค่ะมันอาจจะไม่ชื้นถึงขนาดว่าเป็นป่าดงดิบตามธรรมชาตินะแต่ว่ามันก็ดีกว่าการไปวางไว้โดดเดต้นเดียวโดยที่แบบว่าฉันเหงาเหลือเกินไม่มีใครคุยด้วยการที่ต้นไม้ค
คายน้ำให้กันนะคะ มันก็ทำให้ต้นไม้สดชื่นขึ้นสวยงามขึ้นได้ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่จานรองน้ำค่ะการใส่จานรองน้ำเนี่ยจริงๆติ๊กพยายามจะบอกว่าไม่อยากให้ใส่จานรองน้ำที่เป็นลักษณะถาวรค่ะแต่ว่าใส่จานรองน้ำแล้วก็เอาทรายค่ะทรายปลูกบ้านธรรมดานี่เลยค่ะหรือใช้หินกรวดสวยๆก็ได้ค่ะท็อปให้เต็มจานรองน้ำนะแล้วก็เอาต้นไม้ค่ะไปวางไว้การใช้ทรายหรือหินที่มารองไว้ในจานรองน้ำเนี่ยนะคะใส่ไปในจานรองน้ำเนี่ยมันทำให้เจ้ากระถางต้นไม้นะคะไม่แช่ลงไปในจานรองน้ำโดยตรงเนาะก็จะวางซ้อนลงไปบนวัสดุที่มีน้ำชื้นอยู่ตลอดเวลาแค่ชื้นแค่เปียกนะคะอันนั้นก็คือเป็นวิธีการทำให้เกิดความชื้นในบริเวณสถานที่ปลูกได้อย่างง่ายๆค่ะถ้าหากว่าต้นไม้ต้นไหนเลี้ยงไม่งามอันนี้แนะนำเลยนะคะลองใช้วิธีที่ติ๊งบอกดูทีนี้เราก็มาต่อที่โรคแมลงนะคะอันนี้คือโรคแมลงที่จะมักจะพบนะคะก็เจ้าอันนี้มันเป็นอะไรตั๊กแตนก็จะมากัดลักษณะของการกินใบตั๊กแตนนะคะใบเขาจะแหว่งหายไปเลยมันจะแทะขอบใบนะคะหนอนถ้าเป็นหนอนใหญ่ๆก็หายทรงแบบนี้เหมือนกันนะลักษณะตัวหนอนตัวใหญ่ๆแต่ถ้าหากว่าเป็นหนอนตัวเล็กๆนะคะเนื้อใบมันจะขูดปากมันจะขูดเฉพาะเนื้อใบด้านล่างเหลือแต่ใยใบค่ะอันนี้คือเจ้าหนอนตัวเล็กๆศัตรูพืชที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเจ้าลายแดงได้มีปัญหามากลายแดงมันจะแอบอยู่ตามหลังใบซึ่งมันเป็นอะไรที่เวลาคนงานเขาฉีดยาเนี่ยเขาจะช้อนเข้าไปไม่ค่อยทั่วถึงพอเวลาส่งออกเนี่ยมันจะเจอปัญหามากก็คือจะโดนเผาทำลายนะคะทางต่างประเทศทางยุโรปอะไรเงี้ยพอเวลาสั่งไปตัวนี้ที่ไรเนี่ยคือลุ้นระทึกกันเลยว่ารอบนี้เราจะรอดไหมต้นไม้เราจะผ่านไปได้ไหมแม้กระทั่งแบบว่าเราพยายามจะชุบยาอย่างดีแล้วนะแต่ว่าบางทีอาจจะเจอซากตายหรือว่าเจอไข่อะไรเงี้ยค่ะความเข้มงวดของแต่ละประเทศก็จะต่างกันไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือโรคพืชค่ะโรคพืชจริงๆน้อยมากแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีนะน้อยมากแต่ว่าโรคขาประจำยอดฮิตก็เหมือนเดิมค่ะแอนแทกโนดนะคะตัวยาติ้งเคยบอกไปแล้วเดี๋ยวติ้งแปะชื่อตัวยาไว้ให้อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะน่าจะเป็นเชื้อราไฟท็อปเทอร่าค่ะมันลงแล้วมันก็จะแห้งเห็นไหมคะเห็นใบแห้งไหมอันนี้คือต้นไม้เนี่ยโดนฉีดยาไปแล้วนะคะพ่นยาไปแล้วมันก็เลยใบรอยโรคมันก็เลยแห้งคือเชื้อโรคตายแล้วพวกนี้เราก็เก็บออกมาเคาะทิ้งนะคะส่วนที่วัสดุปลูกเก่านี่ไม่ควรนำกลับมาใช้นะคะมันอาจจะเป็นแหล่งสะสมโรคได้ด้วยทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตลาดของผู้บริโภคนะคะในตลาดของกลุ่มพืชที่เรียกว่าซิงโกเนียมค่ะเดี๋ยวอาจจะมีเสียงลมพายุเข้ามานะคะเพราะว่าฝนกำลังจะตกแล้วติ้งก็จะรีบปิดคลิปนี้ให้จบเมื่อก่อนเนี้ยซิงโกเนียมในประเทศไทยอย่างที่ติ้งบอกนะคะตั้งแต่เป็นเงินไหลมาพอมาเป็นออมเงินออมทองนะคะตลาดส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มลูกค้าที่เป็นการจัดสวนถาดเล็กๆอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าการเลี้ยงในบ้านค่ะแต่ตลาดต่างประเทศในขณะนี้ในปัจจุบันนี้นะคะเป็นตลาดที่ใหญ่เพราะว่าตัวเขาเองอย่างที่บอกว่าเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วเป็น house plant แล้วที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยมันไม่ได้แพงมากซึ่งผู้บริโภคต่างประเทศแถบยุโรปนะคะสามารถจับต้องได้แถบยุโรปแถบอเมริกาตัวนี้เขาชอบนะคะคือเลี้ยงง่ายโตไวสีสวยตอบโจทย์ได้หมดเลยแต่ทีนี้ว่าลักษณะพฤติกรรมการซื้อของลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะลูกค้ากลุ่มนี้มีพฤติกรรมการซื้อที่ชอบต้นไม้ที่เป็นแมสค่ะคือเป็นต้นไม้ที่มันมีจำนวนมากแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะคือเราส่งกันไปในราคาหลักร้อยแบบนี้นะคะลูกค้าโอเคลูกค้ารับได้ซื้อดีตอบสนองตลาดได้ดีค่ะแต่ปัจจัยที่เป็นเรื่องที่จะต้องกังวลนิดนึงกับตลาดกลุ่มนี้ก็คือเรื่องโรคแมลงอย่างที่ติ้งบอกไปตอนแรกซึ่งทาง EU นะคะค่อนข้างที่จะสตริกเรื่องตัวแมลงหรือว่าโรคพืชค่อนข้างมากนะคะการที่เราจะส่งต้นไม้ออกไปทางยุโรปทางแถบอเมริกาค่ะเราต้องดูแลให้ดีทำความสะอาดต้นไม้ให้ดีนะคะมิฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าเราเกิดส่งไปพลาดต้นไม้จะโดนเผาทำลายแม้ว่าจะเจอไข่แมลงที่ฝ่อแล้วแค่ใบเดียวนะคะฟองเดียวไข่แมลงที่ฝ่อแล้วแค่ฟองเดียวนะคะต้นไม้คุณ 1,000 ต้นเขาเผาทิ้งหมดนะเขาไม่มานั่งดูว่าไข่ต้นอื่นจะมีไข่หรือไม่มีไข่เขาดูว่าขอแค่มีเนี่ยเขาเผาทิ้งแบบ 100% นะคะในแนวโน้มทางการตลาดนะคะสรุปว่าซิงโกเนียมเป็นไม้ที่โตเร็ว
เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่ายตลาดมีรองรับค่ะแต่ว่าต้องเป็นลักษณะตลาดที่เป็นแมสค่ะคือมีจำนวนและราคาไม่แพงค่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นไม้ที่จะไปใช้งานอยู่ตามบ้านคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราคุยกันมานานยาวนานมากเลยกับคลิปเจ้าน้องซิงโกเนียมนะคะเนื่องจากว่าซิงโกเนียมมีความหลากหลายมีวาไรตี้เยอะแยะมากนะคะจบเพียงเท่านี้ก่อนฝากช anel มาดามทิวด้วยนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ